นัตตยัสสะขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ตั้งแต่องค์ปฐมจนถึงองค์ปัจจุบันนี้พระธรรมและพระสงฆ์อันมีธรรมธาตุเป็นแก่นธาตุเป็นหนึ่งเดียวกันไม่ได้แยกจากกันขอความเคารพนอบต่อพ่อแม่ครูบัจอาจารย์ผู้มีเมตตากรุณาสอนสั่งตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ทุกรูปทุกท่านขอความเจริญในพระสัทธรรมคำสอนจงบังเกิดมีในญาติธรรมผู้สนใจใคร่ในพระสัทธรรมคำสอนทุกท่านวันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีอีกวาระหนึ่งที่เราทั้งหลายจะได้รับฟังในธรรมซึ่งเป็นความจริงธรรมะเป็นความจริงที่ไม่ต้องวิ่งหาหรือแสวงหาจากที่ใดเพราะธรรมะเป็นความจริงที่อยู่ตรงหน้าทั้งหมดทั้งสิ้นถ้าหาออกไปก็เป็นแค่สังขารเป็นการออกนอกจากจิตของตนเองเพราะจิตนั่นแหละก็คือธรรมเพราะจิตนั่นแหละก็คือสิ่งที่เราทั้งหลายมุ่งหวังแสวงหาแต่กลับหาผิดที่หาออกไปนอกจิตก็เลยไม่พบไม่จบไม่สิ้นสักทีหลายภพหลายชาติที่เวียนว่ายในวัฏทุกข์เพราะว่าหาออกไปนอกจิตเพราะนั้นเราทั้งหลายผู้เป็นชาวพุทธให้หันกลับมาที่จิตธรรมะทั้งหมดอยู่ที่จิตรวมลงที่จิตมโนบุพพังขมาธัมมาธรรมทั้งหลายมีจิตตั้งต้นก่อเกิดสรรพสิ่งจากจิตทั้งสิ้นจิตนี้ประเสริฐมโนเศรษฐามโนมยาสำเร็จที่จิตเพราะนั้นในหัวข้อธรรมที่ได้ตั้งไว้วันนี้ก็คือมีวัคซีนที่จิตพ้นวิกฤตทุกอย่างวิความวิเศษอื่นใดก็สู้การนั้นกลับมาที่จิตไม่ได้เพราะนั้นการกลับมาที่จิตนั่นแหละเป็นการมีวัคซีนไว้ที่จิตการมีวัคซีนไว้ที่จิตหรือมีสิ่งที่ป้องกันความทุกข์หรือกิเลสทั้งหลายเพราะว่าหันกลับมาที่จิตเป็นการยังวัคซีนให้ได้ทำงานวัคซีนที่ว่านี้ไม่ใช่เป็นวัคซีนที่เป็นรูปแต่เป็นส่วนของนามแล้วก็แปลเปลี่ยนเป็นธรรมธาตุคือวัคซีนที่เป็นเนื้อเดียวกับจิตก็ชื่อว่าเป็นธรรมธาตุไปด้วยฟังธรรมถ้าเราเอาความคิดความรู้เก่ามาใช้เราก็ได้ความสงสัยได้ความสับสนแต่ถ้าทิ้งความรู้ความจำความคิดฟังด้วยจิตว่างๆจิตบริสุทธิ์ก็จะประจักษ์กับความเป็นจริงนั้นเพราะธรรมะเป็นสิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่โดยความเป็นธรรมชาติแล้วก็ไม่มีไม่เป็นไปโดยธรรมธาตุเพราะนั้นสองอย่างที่ปรากฏเฉพาะหน้าที่ว่านี้ก็คือธรรมธาตุคือธาตุตั้งต้นพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้
อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาดูก่อนภิกษุทั้งหลายพระตถาคตทั้งหลายจะอุบัติหรือไม่อุบัติก็ตามทีธรรมธาตุนี้ก็มีอยู่แล้วนั่นเดียวคือความตั้งอยู่แห่งความเป็นธรรมดาเพราะนั้นความเป็นธรรมธาตุไม่อาจสร้างขึ้นไม่อาจทำให้มีขึ้นเพราะว่าเป็นอยู่อย่างนั้นส่วนธรรมชาติก็มีเป็นตามเหตุปัจจัยคำว่ามีหรือเป็นตามเหตุปัจจัยหมายความว่าเพราะมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นเป็นอิทัปปัจจยตาคือความที่มีเป็นปัจจัยจึงเกิดสิ่งต่างๆขึ้นมาเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ชื่อว่าธรรมชาติเช่นว่าฝนตกนี้ก็เป็นธรรมชาติเมื่อฝนตกมากน้ำไหลไม่ทันก็เกิดน้ำท่วมนี้ก็เป็นธรรมชาติตอนนี้ทางสงขลาบางที่น้ำก็เยอะเพราะว่าฝนตกต่อเนื่องกันแล้วก็ไหลไม่ทันก็เกิดน้ำท่วมวัดบางวัดก็น้ำทะลักเข้าไปอันนี้ก็คือเป็นอิทัปปัจจยตาเป็นไปโดยธรรมชาติเพราะมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นไม่ใช่ว่าเทวดาบันดาลหรือใครจะบันดาลแต่เป็นเพราะเหตุปัจจัยเป็นไปโดยธรรมชาติเองในส่วนนี้เป็นเรื่องของธรรมชาติซึ่งมีมาและไปตามเหตุปัจจัยดังที่กล่าวส่วนความเป็นธรรมชาตินั้นไม่เคยมีไม่เคยมาไม่เคยไปเพราะไม่มีความปรากฏเมื่อไม่มีความปรากฏจะมีความมาลายหายไปมีเกิดมีดับเหมือนกับธรรมชาติไม่ได้เพราะนั้นในส่วนของธรรมธาตุนี้ก็คือจิตนั้นไม่ใช่นามธาตุและรูปธาตุนามธาตุรูปธาตุนั้นเป็นธรรมชาติที่กล่าวแล้วต่างอาศัยเหตุปัจจัยจึงเกิดขึ้นทีนี้วัคซีนที่ว่าก็คือวัคซีนที่ว่าก็คือมีวัคซีนที่จิตพ้นวิกฤตพ้นวิกฤตทุกอย่างก็หมายความว่าวัคซีนที่ว่านี้ก็คือรู้เพราะนั้นไม่รู้เป็นส่วนความบกพร่องของจิตก่อให้เกิดวิกฤตทั้งหลายเพราะนั้นการเวียนว่ายในวัฏทุกข์นี้เพราะว่าไม่มีวัคซีนคือรู้นี้ก็ก่อให้เกิดวัฏฏะดังนั้นจึงเป็นไปโดยเหตุปัจจัยดังที่กล่าวแล้วเพราะมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นแต่ถ้ามีวัคซีนก็เมื่อมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นเมื่อไม่มีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้ก็ไม่มีเป็นความจริงคงที่อยู่เช่นนั้นดังนั้นเราทั้งหลายผู้มุ่งหมายความเป็นจริงหรือสัจจะอย่ามุ่งหาไปในข้างนอกหรือแสวงหาความจริงที่อื่นแม้กระทั่งในตำราแม้กระทั่งที่ว่ามาแม้กระทั่งที่เรายึดติดถือมั่นทั้งหมดวางไว้ถ้ามุ่งหมายจะประจักษ์แจ้งความจริงวางทุกสิ่งไม่ยึดติดอะไรสักอย่างนั่นคือการกับเคลื่อนสู่ธรรมชาติตั้งต้นหรือดั้งเดิมทันทีโดยไม่ต้องอาศัยอะไรเลยเพราะความยึดติดโดยที่ว่านี้เพราะไม่มีอะไรไม่มีวัคซีนก็คือรู้เพราะไม่มีวัคซีนคือการรู้หรือแค่รู้นั้นไม่มีวัคซีนคือแค่รู้นั้นก่อให้เกิดปัญหามากมายบานปลาย
ไปในวัฏทุกข์ในวัฏสงสารสืบเนื่องยาวนานหาจุดจบไม่ได้หาเบื้องต้นหรือที่สุดไม่ได้เพราะความไม่รู้นั้นแต่เมื่อรู้ก็จะรู้ความจริงว่าเบื้องต้นของวัฏฏะเกิดที่ใดแล้วก็จะไปสิ้นสุดที่ใดนี้รู้โดยวัคซีนเรียกว่าเมื่อรู้ก็รู้ความจริงทั้งสิ้นแต่เมื่อไม่รู้ก็มืดมิดทั้งหมดนี่เรียกว่ามันจะเป็นคนละด้านกันถ้าไม่รู้ก่อให้เกิดวัฏฏะถ้ารู้ก็ก่อให้เกิดการหลุดพ้นจากวัฏฏะหรือรู้ทั้งหมดทั้งสิ้นได้ดังนั้นเราทั้งหลายแค่รู้เป็นการฉีดวัคซีนให้กับจิตเพราะโดยที่แท้จิตนี้คอยแค่รู้หมายความว่าที่ผ่านมานั้นจิตไม่รู้อะไรแล้วที่บอกว่าฉีดวัคซีนให้กับจิตหรือมีวัคซีนที่จิตพ้นวิกฤตทุกอย่างได้ก็หมายความว่าจิตที่ไม่รู้ก็รู้ซะรู้อย่างไรก็รู้ความจริงที่กล่าวแล้วว่าธรรมะเป็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าแต่ถ้าไปหาก็แสดงว่าไม่รู้คำว่าไปหาเพราะไม่รู้แต่ว่ารู้อยู่ตรงหน้ามันไม่ต้องหาคือไม่ต้องหาดิ้นไปที่ใดไม่ต้องดิ้นรนค้นหาที่ใดเพราะธรรมะอยู่ตรงหน้าที่ว่าแล้วธรรมะที่เป็นธรรมชาติก็เป็นธรรมะธรรมะที่เป็นธรรมธาตุก็เป็นธรรมะซึ่งทั้งหมดทั้งธรรมชาติและธรรมธาตุล้วนลงคงที่อยู่กับความจริงที่ว่าความเป็นธรรมดาแต่เราไม่เคยยอมรับความเป็นธรรมดาเราจะหาความพิเศษเราจะหาสิ่งต่างๆไม่ยอมรับความเป็นธรรมดาตรงๆซื่อๆบริสุทธิ์อยู่ตรงหน้าซึ่งทั้งหมดเป็นธรรมทั้งสิ้นสัพเพธัมมานัตตาธรรมทั้งหลายทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดไม่ใช่ตัวใช่ตนล้วนแต่เป็นอนัตตานี้พระธรรมประกาศความจริงอยู่ตรงหน้าว่าเป็นอนัตตาแล้วทำไมไปทำให้เป็นอัตตาขึ้นมาคำว่าเป็นอัตตาก็คือมีเราขึ้นมาทั้งที่ธรรมเป็นอนัตตาธรรมชาติก็เป็นอนัตตาธรรมธาตุก็เป็นอนัตตามองให้เห็นความเป็นจริงที่ว่านี้ในส่วนความเป็นธรรมชาติคืออย่างไรก็คือสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วก็มาลายหายไปเพราะมีเหตุปัจจัยนั้นนั่นคือธรรมชาติธรรมชาติเป็นอย่างนี้ชาตะคือการเกิดธรรมะก็คือธรรมความเป็นไปที่มีการเกิดของธรรมธรรมใดที่มีการเกิดได้นั้นชื่อว่าธรรมชาติเพราะมีเหตุปัจจัยให้เกิดยอมรับความจริงนี้ว่าเป็นจริงเช่นนี้โดยไม่มีเราเขาเป็นของเขาเองอย่างเสียงตอนนี้ที่ได้ยินอยู่นี้การได้ยินก็ได้ยินเองไม่ใช่หรือมีใครพยายามตั้งใจที่จะได้ยินหรือมีใครผลักไสในการได้ยินก็ไม่มีแค่ธรรมชาติเป็นไปได้ยินก็ได้ยินตามปกติเพราะได้ยินก็เป็นเรื่องของธรรมชาติเสียงนี้ก็เป็นธรรมชาติการได้ยินก็เป็นธรรมชาติเสียงนี้คืออะไรการได้ยินนี้คืออะไรก็ไม่พ้นจากนามธาตุและรูปธาตุหรือนามธรรมและรูปธรรมที่เราเคยได้ยินกันนามธาตุก็คือการได้ยินรูปธาตุก็คือเสียงเพราะนั้นเสียงที่เปล่งออกมาเป็นคลื่นนี้คือรูปธาตุแล้วใครบอกว่าเสียงผู้บอกว่าเสียงก็คือนามธาตุเพราะนั้นนามธาตุที่พูดอยู่ข้างในก็คือเสียงแล้วก็เปล่งออกมาข้างนอกก็เป็นรูปเพราะนั้นนามธาตุก่อให้เกิดรูปธาตุ
เราเห็นไหมว่าตรงหน้าเนี่ยเป็นทั้งรูปเป็นทั้งนามและรูปธาตุนามธาตุคือการให้ค่าการบอกว่าคืออะไรส่วนนี้เรียกว่าพูดอยู่ข้างในชื่อว่าสัญญาแล้วก็ตัดสินว่าดีไม่ดีนี่สังขารความรู้สึกสุขทุกข์ก็เป็นเวทนาแล้วสิ่งที่เป็นรูปร่างสัมผัสได้จะเป็นคลื่นเสียงหรือการหักเหของแสงทั้งหมดเป็นส่วนของรูปเพราะนั้นมันมีแค่นามธาตุรูปธาตุที่ปรากฏอยู่ที่ตรงหน้าส่วนที่ไม่ปรากฏก็คือนามธาตุธรรมธาตุขอไปธรรมธาตุไม่ปรากฏส่วนนามธาตุรูปธาตุนี้ปรากฏเพราะมีเหตุปัจจัยอุปาโทปัญญายติมีความเกิดปรากฏนี้คือเป็นส่วนของนามธาตุรูปธาตุวโยปัญญายติมีความเสื่อมปรากฏส่วนธรรมธาตุนี้นปาโทปัญญายตินวโยปัญญายติก็คือไม่มีความเกิดปรากฏไม่มีความเสื่อมปรากฏก็คือไม่อาจที่จะจับหรืออะไรได้สักอย่างเพราะนั้นในความเป็นอยู่อย่างนี้ถือว่าคงที่อยู่อย่างนั้นส่วนนามธาตุรูปธาตุไม่คงที่ก็เสียงที่ได้ยินเนี้ยคงที่ที่ไหนเสียงหนึ่งดับไปเสียงใหม่เกิดขึ้นแทนและจับต้องหรือยึดติดได้ไหมความเป็นเช่นนี้ประกาศตัวเองอยู่ตรงหน้าว่าความเป็นอนัตตาไล่ตัวไล่ตนไล่เจ้าของไล่การครอบครองได้ความไม่คงที่นี้แสดงความจริงอยู่โดยความเป็นอนิจจังทุกขังและอนัตตาแต่รวบลงที่อนัตตาลัดตัดตรงไปที่อนัตตาเพราะทั้งหมดเป็นอนัตตาแล้วในส่วนที่เป็นธรรมธาตุคือความเป็นธาตุตั้งต้นของธรรมก่อเกิดกำเนิดสรรพสิ่งเพราะธรรมธาตุนี้ไม่มีปรากฏคือความไม่มีไม่เป็นนั่นแหละคือธรรมธาตุความไม่มีไม่เป็นแล้วจะมีตัวตนตรงไหนถึงแม้ว่าเป็นธรรมธาตุที่คงที่เป็นอมตะแต่ก็หาตัวตนไม่เจอความเป็นอัตตาจึงไม่มีในความคงที่ในความเป็นอยู่อย่างนั้นเพราะนั้นในส่วนของนามธาตุรูปธาตุที่ไม่คงที่ก็ถือว่าเป็นธรรมเพราะสามารถสัมผัสสามารถรับรู้สามารถรู้สึกได้ตรงหน้าจึงเป็นความจริงที่ชื่อว่าสัจจะส่วนความจริงที่คงที่อยู่เช่นนั้นแต่ไม่อาจที่จะปรากฏหรือสลายหายไปได้ก็เป็นอยู่เช่นนั้นตลอดความเป็นอย่างนี้ก็ไร้ตัวไร้ตนไร้เจ้าของไร้การครอบครองได้เช่นเดียวกันเพราะนั้นที่กล่าวแล้วว่าสัพเพธัมมานัตตาทำทั้งหลายหรือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นสังขารคือความกับเพื่อมไหวได้แก่นามธาตุรูปธาตุซึ่งเราก็ได้ยินอยู่ว่าก็คือขันธ์ห้านั่นแหละขันธ์ห้าที่เกิดทางตาตอนนี้ก็ขันธ์ห้าที่เกิดทางหูก็มีนามธาตุรูปธาตุนั่นแหละมีความกระเพื่อมไหวชื่อว่าสังขารแล้วก็ธรรมธาตุก็คือพ้นจากสังขารนั้นชื่อว่าวิสังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่มีความเป็นอัตตาเป็นเพียงอนัตตาจึงชื่อว่าเป็นธรรมธรรมทั้งหลายเป็นอนัตตาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเน้นย้ำแล้วเราทั้งหลายเมื่อเห็นความจริงนี้คำว่าเราทั้งหลายก็คือสมมุติก็คือจิตนั่นแหละจิตนั่นแหละก็คือคำว่าเราทั้งหลายเพราะว่าไม่มีจิตและจะมีอะไรขึ้นมาจึงสมมติให้ว่าเราทั้งหลายอย่างที่ได้ยินหรือความรับรู้อยู่ตรงนี้ถ้าไม่มีจิตถามว่าจะมีอะไรเป็นอะไรรับรู้อะไรรู้อะไรมันก็ไม่มี
เพราะฉะนั้นที่มีอยู่เป็นอยู่รับรู้อยู่รู้สึกได้อยู่เพราะมีจิตเพราะมีจิตจึงมีนามธาตุความรู้สึกนึกคิดและอารมณ์ทั้งหลายแม้แต่อาการรู้นี้นี่คือในส่วนที่เรียกว่านามธาตุรูปธาตุหรือสังขารซึ่งส่วนนี้พระสมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นทุกข์ชาติปิทุกขาชราปิทุกขังชราปิทุกขามรณะปิทุกขังความเกิดนี้เป็นทุกข์แม้ความเกิดนี้เป็นทุกข์แม้ความแก่นี้เป็นทุกข์แม้ความตายก็เป็นทุกข์เพราะนั้นสภาพที่เกิดตั้งแล้วก็ดับชื่อว่าทุกข์ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นดับไปถ้าเราไม่สับสนนะไม่สับสนความจริงนี้ก็จะประจักษ์เลยประจักษ์ความจริงว่าที่ว่าทุกข์เนี่ยคืออะไรก็คือที่เกิดที่ตั้งที่ดับเนี่ยก็คือทุกข์ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นดับไปส่วนนอกจากนี้แล้วนอกจากทุกข์แล้วนอกจากทุกข์ก็คือไม่ทุกข์ไม่มีอะไรเกิดไม่มีอะไรดับก็หมายถึงจิตนั้นเพราะจิตนั้นไม่ได้เป็นนามธาตุและรูปธาตุจิตนี้เป็นธรรมธาตุไม่มีเกิดไม่มีดับเพราะนั้นจิตนี้แท้จริงคือไม่เกิดไม่ดับแต่เพราะความไม่รู้มีวัคซีนบกพร่องจิตนี้ก็เลยถูกเชื้อโรคแห่งอุปาทานเข้ามาเพราะความไม่รู้ก็คือวัคซีนที่ควรจะมีเนี่ยคือความรู้หรือรู้ความจริงแต่ไม่มีวัคซีนนี้ก็เกิดการเข้าไปยึดติดก่อเกี่ยวกับทุกนั้นคือไปก่อเกี่ยวกับนามธาตุและรูปธาตุหรือขันธ์ห้านั้นก็ก่อให้เกิดทุกข์เกิดวัฏฏะเกิดการเกิดไม่จบไม่สิ้นเพราะนั้นแค่จิตไม่รู้ความจริงนี้ก็ก่อให้เกิดวัฏฏะทุกข์ยาวนานหลายพบหลายชาตินับไม่ถ้วนเพราะนั้นเมื่อมีวัคซีนก็คือรู้ความจริงจิตนั้นคืนกลับสู่ความเป็นธรรมธาตุดั้งเดิมคืนกลับสู่ความเป็นจิตเองจิตนี้จริงๆไม่ควรที่จะไปยุ่งกับสังขารแต่เพราะไม่มีวัคซีนป้องกันนั่นแหละจิตก็เลยไปเอาไปเป็นไปยึดไปคล้องไปติดกับสังขารทั้งหลายทั้งเนี่ยตัวเองเป็นวิสังขารเพราะนั้นเมื่อจิตมีวัคซีนคือรู้เห็นตามความจริงนั้นจิตจะเคลื่อนกลับสู่ธรรมธาตุดังเดิมสู่ความไม่มีไม่เป็นสู่ความเป็นอมตะโดยที่ไม่ไปเป็นอะไรกับสังขารอีกเพราะนั้นการเป็นกับสังขารก็เกิดด้วยแก่หรือว่าคล่ำคล้าก็คล่ำคล้าด้วยแตกสลายก็แตกสลายไปด้วยแต่เมื่อจิตกลับคืนสู่ความเป็นธรรมธาตุดั้งเดิมคือความเป็นจิตแท้ๆกลับคืนสู่ความเป็นจิตเพราะรู้ความจริงนั้นก็จะเรียกว่าจะไม่วิกฤตจะไม่เป็นไปกับเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวตายเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวสุขเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่เป็นนั่นเป็นนี่ไม่จบไม่สิ้นสักทีทั้งที่ว่าจิตเองไม่ได้เป็นอะไรเพราะนั้นจิตที่รู้ความจริงก็กลับคืนสู่ความไม่มีไม่เป็นความไม่มีไม่เป็นคือธรรมธาตุแท้ๆหรือความเป็นจิตนั้นดังนั้นเราทั้งหลายที่ฟังธรรมเพื่อให้รู้เห็นความเป็นจริงเช่นนี้ไม่ใช่ฟังธรรมเพื่อเอาอะไรไม่ใช่ฟังธรรมแล้วเข้าใจแล้วจะไปปฏิบัติอะไรเพราะมันทำอะไรไม่ได้มันมีอยู่แค่ธรรมชาติและธรรมธาตุเท่านั้นความเป็นเราไม่มีความเป็นธรรมธาตุก็เป็นธรรมธาตุตั้งต้นพอให้รู้เห็นความจริงนี้ซะก็เกิดให้จิตรู้ความจริงของตัวเองเท่านั้นเองแล้วรู้ว่านอกจากจิตก็คือเป็น
สังขารทั้งหลายเรียกว่าจิตตสังขารเพราะฉะนั้นจิตไม่เป็นจิตตสังขารหรือไม่ไปอะไรกับสังขารจึงชื่อว่าเป็นจิตตวิสังขารเกิดเป็นจิตที่ไม่อาจปรุงแต่งได้เพราะวัคซีนที่ว่าคือองค์ความรู้เพราะนั้นเราฟังธรรมก็เพื่อฉีดวัคซีนคือองค์ความรู้ให้กับจิตไม่ใช่ฟังธรรมเพื่อเอาบุญฟังธรรมเพื่อเอาบารมีแต่ฟังธรรมเพื่อให้เข้าใจว่าคืออะไรที่เป็นอยู่อย่างนี้ให้จิตรู้ความจริงของตัวเองและความจริงที่ชื่อว่านอกไปจากจิตจิตรู้ความจริงของจิตเองและเมื่อรู้ความจริงจิตก็จะไปพัวพันเกี่ยวเนื่องก็เกี่ยวผูกพันข้องติดยึดในในจิตตสังขารอีกไม่ได้ในสังขารทั้งหลายอีกไม่ได้เพราะว่ารู้แล้วว่าคืออะไรนั่นเองดังนั้นเราทั้งหลายแยกให้ได้ว่าสังขารก็เป็นสังขารจิตก็เป็นจิตอย่าเอาไปพัวพันกันอย่าเอาจิตไปอยู่ในขันธ์ห้าเพราะในขันธ์ห้าไม่มีจิตเพราะจิตเป็นธาตุรู้ส่วนที่เป็นนามธาตุซึ่งสมมุติว่ามีจิตอยู่แต่ว่าเป็นอาการของจิตทั้งสิ้นไม่ใช่จิตเพราะว่าจิตเป็นธาตุรู้อย่างเดียวเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นแต่อาการมี89หรือ121นั่นคืออาการของจิตไม่ใช่จิตอย่าหลงไปวันก่อนได้พูดแล้วจิตเจตสิกรูปนิพพานคือเป็นปรมัตถธรรมสี่เพื่อให้เห็นว่าถ้าเข้าใจตามความเป็นจริงนั้นก็สามารถหลุดพ้นได้แต่เพราะว่าไม่เข้าใจความเป็นจริงนั้นไปยึดถือในภาษาในสมมุติข้องติดแล้วก็หลุดไม่ได้พ้นไม่ได้ดังนั้นเราทั้งหลายการฟังธรรมเพื่อรู้ความเป็นจริงรู้ว่าธรรมคืออะไรไม่จำเป็นต้องไปหาที่ใดเพราะธรรมะแสดงความจริงอยู่ตรงหน้าแสดงแล้วก็แล้วกันความจริงที่เป็นสังขารแสดงแล้วก็แล้วกันความจริงที่เป็นวิสังขารแสดงแล้วก็แล้วกันทั้งหมดแสดงความจริงอยู่โดยความเป็นสัจธรรมสัจธรรมแสดงความเป็นจริงซึ่งความเป็นจริงที่ธรรมแสดงก็คือความเป็นอนัตตาหาใช่ตัวตนเราเขาไม่เพราะนั้นใครจะไปยึดธรรมแม้แต่คำพูดนี้พอจบแล้วก็แล้วกันแม้ธรรมธาตุที่ว่าคงที่มั่นคงแล้วใครจะไปยึดไปเป็นเจ้าของครอบครองก็ไม่ได้เพราะว่าความจริงที่แสดงมีเราอยู่ตรงไหนมีเราอยู่ที่ใดที่จะไปเป็นไปมีไปอะไรกันได้อีกเพราะนั้นจะเห็นได้ว่าการฟังธรรมเพื่อให้รู้ความจริงคือธรรมนี้พอให้รู้ว่าธรรมชาติก็เป็นธรรมชาติความเป็นธรรมชาติก็คือเกิดแล้วก็แตกสลายเมื่อหมดเหตุปัจจัยนี้แค่นี้เองเห็นได้ตรงหน้าว่าเป็นอย่างนี้จริงๆเสียงที่ได้ยินเนี่ยก็เกิดอยู่จริงแล้วก็สลายหายไปจริงมันไม่ใช่คำพูดเดิมทุกครั้งที่พูดกับเพื่อนขึ้นมาก็เป็นอันใหม่เสมอเพราะนั้นมีความเกิดดับเกิดดับอยู่ตรงหน้านี่คือความเป็นธรรมดาของธรรมชาติที่ว่าสังขารแสดงความจริงอยู่ถึงแม้ว่าหลังจากฟังธรรมแล้วก็ไปสังเกตดูสิเห็นทางตาก็เป็นธรรมชาติได้ยินทางหูรู้กลิ่นทางจมูกรู้รสทางลิ้นรู้กายสัมผัสรู้ใจนึกคิดทั้งหมดเป็นธรรมชาติทั้งสิ้นส่วนธรรมธาตุก็ไม่ปรากฏแต่ก็มีอยู่บางทีสมมติให้ว่าก็คือความว่างเพราะนั้นความว่างนั่นแหละคือธรรมธาตุว่างโดย
ไม่มีปรากฏไม่ปรากฏความดีความไม่ดีความมีความไม่มีเพราะนั้นในความเป็นอย่างนี้จึงบัญญัติอะไรไม่ได้จึงชื่อว่าสุญญตาธาตุธาตุที่ไม่อาจบัญญัติอะไรลงไปได้จะดีจะไม่ดีจะถูกจะผิดจะบุญเป็นบุญหรือเป็นบาปเป็นกุศลหรืออกุศลธรรมชาติคู่ทั้งหมดอยู่ในฝ่ายอยู่ในฝั่งของสังขารเพราะนั้นจะไม่ไปแปดเปื้อนอยู่หรือไม่ไปคลุกหรือเกี่ยวพันอะไรกับวิสังขารเลยเพราะนั้นจะเห็นได้ว่าจิตเมื่อเห็นความจริงนี้จิตกลับคืนสู่ธรรมธาตุนั้นกลับคืนสู่บ้านจะเรียกว่าสู่บ้านที่ปลอดภัยที่เพศภัยใดๆแผ่วผ่านไม่ได้เป็นที่ปลอดภัยกิเลสหรือความทุกข์ใดๆไม่อาจครอบงำย่ำยีได้แต่เมื่อไหร่จิตไหลออกมาข้างนอกเรียกว่าจิตส่งนอกก่อให้เกิดกิเลสและความทุกข์ครอบงำย่ำยีได้ฆ่าศึกเล่นงานได้ความทุกข์บีบคั้นได้มีวัฏฏะมีความทุกข์มีความเกิดมีวัฏฏะเมื่อจิตมาเป็นหรือมาหลงหรือไหลไปกับสังขารที่ว่านี้ถ้าจิตกลับคืนสู่ที่เรียกว่าไม่มีไม่เป็นจิตนั้นก็ปลอดภัยจิตนั้นไม่อาจที่จะมีข้าศึกใดๆครอบงำย่ำยีได้อีกซึ่งก็มีอยู่แค่นี้จะเรียกว่าทำอย่างไรจะเรียกว่าปฏิบัติก็ได้ปฏิบัติก็คือรู้ความจริงแค่นี้แหละการรู้ความจริงอย่างนี้แหละชื่อว่าปฏิบัติไม่ใช่ว่ามีท่าทางนั้นก็เป็นแค่รูปแบบความจริงของธรรมเป็นเรื่องของจิตเพราะนั้นเราจะไปสร้างท่าทางไปติดท่าทางรูปแบบอันหนึ่งอันใดนั่นคือไปยุ่งกับสังขารเท่านั้นเองไม่ใช่อะไรอื่นไปยุ่งกับสังขารเพราะเป็นเรื่องของสังขารสิ่งใดทำให้มีขึ้นได้สิ่งนั้นชื่อว่าสังขารสิ่งใดไม่อาจทำให้มีไม่อาจที่จะสร้างไม่อาจที่จะเป็นอะไรได้นั่นคือวิสังขารเพราะนั้นธรรมแท้คือไม่แปรผันก็คือวิสังขารธรรมะที่แปรผันก็เป็นสัจจะเป็นความจริงแต่ความจริงไม่คงที่ไม่แท้ไม่แน่นอนเพราะนั้นจะมาเอาอะไรกับความไม่แน่นอนความไม่คงที่จะหวังพึ่งได้หรือเราจะหวังพึ่งบุญพึ่งกุศลได้หรือเราจะหวังพึ่งท่าทางรูปแบบอย่างนั้นอย่างนี้ได้หรือเพราะทั้งหมดนั้นน่ะเขาไม่คงที่เขาตกอยู่ในภัตไตรลักษณ์ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแต่ความจริงที่คงที่ไม่ต้องทำซึ่งความไม่ต้องทำเนี่ยมันเป็นสิ่งวิเศษที่สุดเพราะว่าไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องลงแรงอะไรแค่รู้นั่นแหละพอแล้วแค่รู้นั่นแหละวัคซีนพอเพียงพอที่จะนำจิตกลับคืนสู่บ้านอย่างปลอดภัยจิตมีวัคซีนก็มีกำลังเรียกว่ากำลังที่จะกลับบ้านก่อนหน้านั้นจิตหลงไหลไปไม่มีกำลังกลับบ้านไม่ถูกเพราะไม่มีวัคซีนที่ชื่อว่าแค่รู้นี้เพราะนั้นมีวัคซีนที่จิตก็คือมีองค์ความรู้ที่สมบูรณ์นั้นว่าจิตคือจิตไม่ใช่จิตคือสังขารอย่าให้จิตไปเป็นอะไรกับสังขารถ้าจิตไปเป็นอะไรกับสังขารวุ่นวายเลยสับสนเลยหาทางกลับบ้านไม่ถูกเพราะว่าจิตไม่ได้ตื่นรู้แต่จิตที่เรียกว่าแค่รู้ก็ตื่นรู้ขึ้นมาครั้งหนึ่งตื่นรู้ขึ้นมาครั้งหนึ่งก็พลากเรียกว่าจาคะสละออก
จากการคล้องติดถือมั่นจากการเข้าไปเกาะเกี่ยวนั้นก็จะเป็นอิสระความเป็นอิสระก็คือไม่ได้เกาะไม่ได้เกี่ยวไม่ได้คล้องอยู่กับอะไรที่ว่าแค่รู้นี้ก็ไม่ได้พยายามรู้ไว้ไม่เคยต้องพยายามรู้กลัวว่าถ้าไม่รู้กิเลสจะทำงานไม่ได้กลัวเพราะอะไรเพราะมันไม่มีตัวตนที่จะให้กลัวถ้ากลัวว่ากิเลสจะเล่นงานได้ก็คืออัตตาแล้วใครสร้างขึ้นมาก็กิเลสนั่นแหละผลท้ายกิเลสสร้างกิเลสขึ้นมาเองกิเลสสร้างตัวตนขึ้นมาแล้วก็ยุ่งอยู่วุ่นวายอยู่ไม่จบสักทีทำไมเราปฏิบัติมาเนิ่นนานทำไมไม่เข้าถึงความเป็นจริงนี้เพราะว่ามันไม่ยอมรับความเป็นจริงว่ามีแค่นี้ความเป็นจริงมีอยู่แค่นี้มีอยู่โดยความเป็นธรรมชาติและความเป็นธรรมชาติซึ่งจิตสมมุติว่าเป็นเราเนี่ยก็คือจิตนั้นเป็นธรรมชาติแต่หาความเป็นเราแท้ๆไม่ได้เพราะนั้นจิตกลับมาเห็นจิตเองความหลงยึดติดทั้งหมดก็มาลายเพราะว่าตัวจิตเองไม่มีความไม่มีความไม่เป็นสลายทั้งสิ้นหมดทุกอย่างที่เคยคาดหวังมุ่งหมายก็สลายกลับเกินสู่ความไม่มีไม่เป็นความไม่มีไม่เป็นไม่ได้ยึดทั้งสังขารและวิสังขารเองเป็นการยุติลงที่ความเป็นธรรมดาเพราะนั้นไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้เป็นธรรมชาติไม่ได้เป็นธรรมธาตุกลับคืนสู่ความเป็นธรรมดาสามัญอยู่อย่างความเป็นสามัญอยู่อย่างความเป็นธรรมดาแต่มีองค์ความรู้พร้อมพลั่งมีวัคซีนอยู่ป้องกันเพราะนั้นกลับมาตื่นรู้ดูความเป็นจริงอยู่ตรงหน้าก็ไม่ให้ค่ากับสิ่งใดไม่ให้ค่าทั้งสังขารและวิสังขารไม่ใช่ว่าละสังขารเพื่อยึดวิสังขารไม่ใช่เพราะว่าความเป็นจริงที่เรียนรู้หรือองค์ความรู้หรือวัคซีนที่มีนั้นก็ให้รู้ว่าตัวตนไม่ได้มีอยู่ตรงไหนเพราะนั้นตัวตนไม่มีอยู่ตรงไหนแล้วจะมีใครไปยึดสังขารหรือมีใครไปละสังขารหรือมีใครเมื่อละสังขารแล้วจะไปเอาวิสังขารมันจึงไม่มีมันจึงเป็นแค่คำพูดเท่านั้นเพราะนั้นการที่มีอะไรขึ้นมาถามจริงว่ามีจากที่ใดก็จากคำพูดนี่แหละมีตัวตนที่ใดก็ที่พูดอยู่นี่แหละถ้าไม่พูดมีอะไรไหมก็ไม่มีเพราะนั้นนามธาตุก็คือการพูดก่อให้เกิดรูปธาตุนามธาตุตรงนี้หมายถึงว่ามันพูดอยู่ข้างในว่ามีเราหรือมีสิ่งนั้นสิ่งนี้เห็นออกเป็นรถการที่พูดว่ารถอยู่ข้างในก่อให้เกิดมีรูปเป็นรูปข้างนอกขึ้นมาเห็นได้ว่านามธาตุสร้างรูปธาตุแล้วนามธาตุเกิดจากไหนก็เกิดจากธรรมธาตุเกี่ยวพันกันอย่างนี้แต่ว่าไม่ได้เกาะเกี่ยวอะไรกันเกี่ยวพันโดยความอาศัยอย่างนี้ความเป็นอย่างนี้มีนามธาตุตั้งต้นคือต้นธาตุหรือจิตนั้นเป็นต้นธาตุธาตุตั้งต้นเป็นธรรมธาตุที่มีธาตุรู้อยู่แต่ธาตุรู้เนี่ยก็ต้องอาศัยองค์ปัญญาที่เรียกว่าวัคซีนที่ว่านี้ธาตุรู้จริงๆแต่ว่าลืมรู้ตัวเองรู้ไปเสียทั้งหมดนะลืมรู้ตัวเองเมื่อลืมรู้ตัวเองกลับมารู้ตัวเองเมื่อไหร่นั่นแหละเรียกว่าวัคซีนที่เติมได้ได้สมบูรณ์ขึ้นมาคือปัญญาองค์ความรู้หรือปัญญาที่ให้กับจิตจิตเป็นธรรมธาตุจิตเป็นวิญญาณธาตุจิตเป็นอมตะธาตุธาตุที่ไม่เกิดไม่ตายจิตเป็นอสังขตธาตุธาตุที่ไม่อาจปรุงแต่งจิตเป็นสุญญตาธาตุธาตุแห่งความว่างเป็นซีโร่เพราะนั้นถ้ามีเมื่อไหร่แสดงว่าไม่ใช่จิตให้รู้ไว้
แสดงว่าออกไปนอกจิตแล้วแสดงว่าไปยุ่งกับสังขารแล้วเพราะนั้นกลับคืนมาสู่ความว่างให้ไวให้ทันให้รู้ว่าแท้จริงนั้นจิตเป็นธาตุสิโลเป็นธาตุแห่งความว่างสุญญตาธาตุแล้วจิตนี้มีกิเลสไหมจิตนี้มีภพมีชาติไหมไม่มีความไม่มีไม่เป็นนี้คือเป็นที่สุดที่สุดของจิตคือความไม่มีไม่เป็นตัณหาไม่มีสภาพที่ตัณหาไม่มีตรงนี้ชื่อว่านิพพานนิพพานคือไม่มีตัณหาเพราะนั้นนิพพานธาตุก็คือจิตนั่นเองจิตที่สมบูรณ์จึงมีความสมบูรณ์ดังที่กล่าวแล้วจิตเป็นธรรมธาตุจิตเป็นวิญญาณธาตุจิตเป็นอมตะธาตุจิตเป็นสังคตธาตุจิตนั้นเป็นสุญญตาธาตุจิตนั้นเป็นนิพพานธาตุทั้งหมดรวมลงที่จิตทั้งหมดคือจิตธรรมทั้งหลายก็คือมีจิตตั้งต้นมีจิตเป็นธรรมเพราะนั้นเมื่อจิตเป็นธรรมแล้วจะเอาอะไรกันอีกเรียกว่าจิตกับธรรมเป็นอันเดียวกันเสร็จแล้วจิตเป็นธรรมธาตุไปแล้วจิตเป็นอันเดียวกับธรรมเสร็จแล้วและจะไปเอาอะไรกันอีกนั่นก็คือเรียกว่าศึกษาจนถึงที่สุดคือจบพบกับความเป็นจริงคือความไม่มีไม่เป็นความไม่มีไม่เป็นนั่นคือธรรมธาตุพระพุทธเจ้าเป็นธรรมธาตุพระธรรมก็คือธรรมธาตุนี้พระสงฆ์ดวงจิตทั้งหลายที่ไหลไปในวัฏทุกข์วกกลับเรียกว่าทวนกระแสกลับทุกดวงจิตคืนกลับสู่ความเป็นธรรมธาตุรวมเป็นหนึ่งเดียวกันทั้งพุทธธรรมสังฆะรวมลงที่จิตแล้วจิตนี้ไม่เคยแยกว่ามีผู้นั้นผู้นี้จิตนี้คือเป็นธรรมธาตุหนึ่งเดียวกันเปรียบเหมือนน้ำจะมาจากที่ใดเมื่อเทรวมก็เป็นอันเดียวกันหมดเทรวมลงในมหาสมุทรก็เป็นอันเดียวกันไม่ได้บอกว่าน้ำนั้นมาจากสายน้ำนี้มาจากที่นั้นที่นี้เพราะเทรวมกันเมื่อไหร่ก็เป็นอันเดียวกันเมื่อนนั้นเพราะนั้นทุกดวงจิตกลับคืนสู่ธรรมธาตุนี้เรียกว่ากลับคืนสู่ต้นธาตุกลับคืนสู่ธรรมธาตุกลับคืนสู่แกนธาตุของความบริสุทธิ์เพราะนั้นถึงที่สุดเป็นธรรมวิสุทธิเป็นธรรมที่บริสุทธิ์อย่างยิ่งยวดไม่มียิ่งกว่านี้แล้วเพราะนั้นวัคซีนที่ให้กับจิตเพื่อกลับคืนสู่ธรรมธาตุกลับคืนสู่ความบริสุทธิ์อย่างยิ่งยวดเมื่อกลับคืนสู่ความเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นเช่นนี้และจะมีอะไรกันอีกก็เรียกว่าจบภารกิจของการเวียนว่ายตายเกิดเพราะรู้แล้วว่าคืออะไรเป็นอย่างไรอย่างท่องแท้เต็มหัวใจชื่อว่าจบการศึกษาจบภารกิจจบทุกสิ่งทุกอย่างจบลงตรงหน้าเพราะว่ามันไม่มีอะไรไม่มีอะไรจริงๆเห็นได้ไหมตอนนี้มันมีอะไรจริงไหมมันมีอะไรจริงไหมดูสิเสียงที่พูดก็สลายหายไปกลับคืนสู่ความว่างแล้วความว่างอยู่ตรงไหนความว่างยึดได้ไหมก็ไม่ได้นั่นคือไม่มีที่หมายไม่ไปไม่มาไม่เกิดไม่ดับไม่มีอะไรเป็นอะไรสักอย่างจะเรียกว่าอะไรดีก็แล้วแต่สมมุติให้เมื่อถึงความเป็นอย่างนี้คำพูดก็หมดเรียกว่ากรองแห่งคำพูดก็หมดกรองแห่งคำพูดได้ตัดขาดลงแล้วเพราะความจริงนั้นทุกท่านสามารถสัมผัสได้เองเพราะนั้นคำพูดนี้เพื่อนำจิตกลับคืนสู่ความเป็นธรรมธาตุนี้เท่านั้นแต่จะไปยึดคำพูดอะไรได้คำพูดก็คือคำพูดหมดแล้วก็หมดเพราะเป็นความว่างสังขารทั้งหลายก็เป็นความว่างวิสังขารทั้งหลายก็เป็นความว่างว่างไม่มีที่สุดไม่มีประมาณที่สุดก็คือความไม่มีไม่เป็นเอวังก็มีด้วยประการฉนี้